วันนี้วันดีวันนี้วันหวยออกก็จะมาขอโชคขอลาภศาลหลักเมืองแบ่งปันให้กับทุกๆคนผู้ชมนะคะที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยเลยจ้าเดี๋ยวเราไปขอศาลหลักเมืองนี่เกี่ยวกับโชคลาภศักดิ์สิทธิ์มากๆนะคะวันนี้เดี๋ยวรอชมกันนะจ๊ะทุกคน356ตรงกับทะเบียนรถอีกแล้วทุกคนดูสิจัดหนัก